Can I help you? Why, yes, you can. I'm here to report a terrible crime. And what terrible crime is that? This one. คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจนักร้องโรคจิตและเจ้าหญิงมาเฟียไหมมันจะเป็นอย่างไรถ้าเรื่องราวเหล่านั้นถูกบอกเล่าผ่านฮาร์เลควินเพราะนี่คือ Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn ใน Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn หรือชื่อไทยเก๋ๆว่าทีมนกผู้ล่ากับ Harley Quinn ผู้เลิศเชิดเรื่องราวนะครับจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ Harley Quinn และโจ๊กเกอร์เนี่ยได้เลิกรากันไปก็อตแธมนะครับกำลังตกอยู่ใต้การปกครองของคนที่หวังเอาชีวิตเธออย่างโรมันไซโอนิสหรือรู้จักกันในนาม Black Mask พร้อมด้วยมือขวาคู่ใจวิกเตอร์แซสแต่เธอพบว่าตัวเธอเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเดียวที่พวกเขาอยากจะเอาชีวิตทำให้เธอนะครับต้องร่วมทีมเฉพาะกิจประกอบไปด้วย Black Canary หรือ Dana Lance เลเน่ มอนโตยาคาซันดาเคนและฮันเดรสหรือเฮเลนาเบอร์ติเนลลีเพื่อปราบโรมันลงให้อยู่มันจากความนิยมในตัวของฮาร์เลย์ควินนะครับที่มาโก้ ร็อบบี้เนี่ยได้แสดงเอาไว้ใน Suicide Squad ในปี 2016 นั่นนะครับมันคือจุดเริ่มต้นการก่อกำเนิดให้เป็น Birds of Prey เพราะตัวเธอนะครับได้นำไปเสนอกับทาง DC และ Warner ด้วยตัวเองเลยว่าจะทำหนังร่วมฮีโร่และวายร้ายหญิงปราบปรามเหล่าร้ายอย่างพวก Birds of Prey หรือว่า Gotham City Sirens นะครับและในที่สุดเนี่ยทางค่ายก็ได้ตัดสินใจออกมาเป็น Birds of Prey ซึ่งมันเป็นหนังเรท R ที่ตัวของมาโก้ ร็อบบี้เองเนี่ยมีส่วนร่วมกับหนังนอกเหนือจากฐานะนักแสดงด้วยซึ่งตัวเธอเองนะครับก็ได้ร่วมโปรดิวเองภายใต้บริษัทของเธอ Lucky Chap Entertainment ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับทีม Birds of Prey ในฉบับคอมิกเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสมาชิกหลักได้แก่ Batgirl หรือ Barbara Gordon Black Canary และ Huntress แต่ในฉบับหนังนะครับตัวละครอย่าง Batgirl หรือ Barbara Gordon เนี่ยถูกตัดบทออกไปกลายเป็นตัวของ Harley Quinn ได้นำทีมนกผู้ล่านี้แทนแล้วก็มีคอมิกที่หัวเหมือนในหนังด้วยนะครับชื่อคอมิกว่า Harley Quinn and the Birds of Prey ซึ่งถ้าว่ากันจริงๆนะครับ Gotham City Sirens เนี่ยมันก็น่าจะตรงกับตัว Harley Quinn มากกว่าเพราะมันเป็นทีมที่ประกอบไปด้วย Catwoman Poison Ivy และตัว Harley Quinn แต่มันก็มีข่าวลือออกมาเหมือนกันนะครับว่า Birds of Prey เนี่ยจะเป็นหนังภาคแรกของไตรภาค Harley Quinn Trilogy โดยภาค2นะครับจะเป็น Gotham City Sirens และภาคสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Birds of Prey ปะทะ Gotham City Sirens เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับทีม Birds of Prey กันสักหน่อยดีกว่าว่าเหล่าตัวละครต่างๆเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนและถ้าหากมีอะไรผิดพลาดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับเริ่มกันที่ Harley Quinn ตัวหลักของเรื่องนะครับรับบทโดยมาโก้ ร็อบบี้ที่ในเรื่องนี้เนี่ยมันจะบอกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองผ่านตัวของเธอที่เต็มไปด้วยความบ้าความเพี้ยนและหลุดโลก Harley Quinn นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในคอมิกปี 1994 ในเรื่อง The Batman Adventures Mad Love ก่อนที่จะไปปรากฏตัวในรูปแบบแอนิเมชันซีรีส์ในเรื่อง Batman The Animated Series Harley Quinn นะครับเธอมีชื่อจริงว่าดร. ฮาร์ลีน ฟรานซิส ควินเซลอดีตจิตแพทย์ที่ทำงานใน Arkham Asylum โดยตัวเธอนะครับได้ให้การรักษาโจ๊กเกอร์เธอเนี่ยเชื่อมาตลอดนะครับว่าเธอสามารถรักษาเขาให้หายเป็นปกติได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวโจ๊กเกอร์เองเนี่ยได้เห็นบางอย่างเลยได้หลอกล่อเธอให้ตกหลุมรักเขาในที่สุดมันก็สำเร็จครับเธอก็ช่วยโจ๊กเกอร์หลบหนีออกจากอาร์คัมเพราะตัวเธอนะครับโดนโจ๊กเกอร์ปั่นหัวและคิดว่าแบทแมนเนี่ยเป็นคนที่โหดร้ายทารุณและนั่นนะครับเธอตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตกับโจ๊กเกอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมกลายมาเป็นคนที่เรารู้จักกันในนาม Harley Quinn จริงๆความสัมพันธ์ของ Harley Quinn กับโจ๊กเกอร์นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ซับซ้อนและชวนปวดหัวมากที่สุดเรื่องหนึ่งจริงๆมันก็เหมือนความรักของหลายคู่เลยเนาะเธอนะครับมักเรียกโจ๊กเกอร์ว่าพุดดิ้นและพูดถึงโจ๊กเกอร์กับคนอื่นๆว่ามิสเตอร์เจเธอวาดฝันนะครับว่าจะมีลูกมีครอบครัวกับโจ๊กเกอร์เลยทีเดียวแต่ตัวโจ๊กเกอร์นะครับมักจะทำทารุณแรงกับ Harley Quinn เสมอตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยพยายามฆ่า Harley Quinn หลายครั้งตามแต่โอกาสแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งโจ๊กเกอร์นะครับพยายามฆ่า Harley Quinn ด้วยการขังเธอไว้กับจรวดและระหว่างที่เธอโดนขังอยู่นั้นนะครับตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยได้สารภาพถึงความในใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เอาไว้ว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันรู้สึกถึงบางอย่างที่ได้เปลี่ยนแปลงไปในตัวฉันตั้งแต่มีเธอก้าวเข้ามาในชีวิตมันเตือนให้ฉันรู้สึกถึงความเป็นชีวิตคู่กับการที่ได้ห่วงใยคนที่เขาห่วงใยเรามันเป็นครั้งแรกในความทรงจำที่ฉันได้รู้สึกแบบนั้นและฉันเกลียดความรู้สึกเหล่านั้นมากมันทั้งน่าโมโหน่าสับสนและมันแย่มันทำให้ฉันวอกแวกจากสิ่งที่ฉันกำลังทำกับก็อตแธมอยู่เอาละฉันจะจดจำช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแต่มันช่างน่าเศร้ามันถึงช่วงเวลาที่เราต้องแยกกันแล้วลาก่อน Harley Quinn ที่รักฉันจะอาลัยถึงเธอ
และเขาก็ส่งเธอขึ้นไปนะครับแต่โชคดีนะฮะที่เธอไม่ตายและเธอก็รอดมาได้เพราะจรวดเนี่ยไปตกที่โรบินสันพาร์คและนั่นนะครับเป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้เจอกับ Poison Ivy และกลายมาเป็นเพื่อนกันซึ่งโจ๊กเกอร์นะครับอาจจะรักฮาร์ลีย์ควินจริงๆก็ได้นะฮะเลยสารภาพไปแบบนั้นเพราะคิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดที่ตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยทำกับฮาร์ลีย์ควินผมคิดว่ามันคือการทำให้เธอตกหลุมรักเขาในฉบับหนัง Suicide Squad นะครับเราได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่อีกด้วยแต่ใน Birds of Prey นะครับจะไม่มีการปรากฏตัวของโจ๊กเกอร์จาเรดเรโตอย่างแน่นอนไม่มีแม้กระทั่งการคาเมโอคงมีแต่พูดถึงก็เท่านั้นอันนี้นะครับมาจากการให้สัมภาษณ์ของทางมาโก้โรบบี้เองผู้รับบทฮาร์ลีย์ควินเนี่ยแหละหรือแม้กระทั่งโจ๊กเกอร์ของวาคินฟีนิกซ์นะครับก็จะไม่มีปรากฏออกมาเช่นกันส่วนแฟนๆที่หวังอยู่ก็ต้องผิดหวังกันไปนะพลังและความสามารถของฮาร์ลีย์ควินอย่างแรกเลยนะครับเธอมีทักษะด้านยิมนาสติกสูงมากนะครับและเธอยังเชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ด้วยเธอเนี่ยสามารถต่อสู้ด้วยการผสมผสานยิมนาสติกเข้ามาได้อย่างลงตัวอีกอย่างนะครับเธอมีภูมิคุ้มกันสารพิษนะครับเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นเพื่อนและถูก Poison Ivy รักษาจึงทำให้ตัวเธอเองเนี่ยมีภูมิต้านทานพิษอยู่หลากหลายชนิดและด้วยเหตุผลเดียวกันที่เธอถูก Poison Ivy รักษานะครับเธอก็มีความแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์ทั่วไปจากการรักษาของ Poison ทีนี้นะครับเรามารอดูกันว่าใน Birds of Preyหลังจากที่เธอโดนโจ๊กเกอร์ทิ้งเนี่ยเธอจะรวมทีมสาวๆไปดุเด็ดเผ็ดซ่าเลิศเชิดได้แค่ไหนกันต่อกันที่ Black Canary นะครับหรือชื่อจริงว่า Dana Lance รับบทโดย Journey Smollett Bell ตัวของ Black Canary นะครับเธอเกิดมาในครอบครัวที่ต่อสู้กับอาชญากรรมอย่างแท้จริงพ่อเนี่ยเป็นตำรวจและแม่คือ Black Canary คนแรกเมื่อเธออายุได้19ปีนะครับเธอได้ตัดสินใจจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้อาชญากรรมโดยการใช้ชุดนะครับและตัวตนของแม่เธอหรือ Black Canary นี่แหละออกปราบปรามเหล่าร้ายและตัวเธอนะครับมีพลังที่ต่างจากแม่ของเธอคือเธอสามารถเปล่งคลื่นเสียงได้ที่เธอเรียกมันว่า Canary Cry ไม่นานนะครับเธอก็ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Justice League of America นั่นเป็นครั้งแรกนะครับที่เธอได้พบกับ Green Arrow และมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันจนได้ทำงานร่วมกันในหลายๆครั้งและจากเหตุการณ์ใน Fat Point นะครับเธอได้ร่วมกับทีม Birds of Preyที่เธอเนี่ยได้นำทีมแทนบาบาร่ากอร์ดอนหรือ Batgirl เพราะว่าตัวของบาบาร่านะครับได้ทำงานในฐานะ Batgirl ด้วยเธอจึงต้องมาเป็นพาร์ทไทม์ให้กับทำ Birds of Prey เท่านั้นซึ่งทีมที่เธอไปร่วมตอนนั้นนะครับ Birds of Prey เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Poison Ivy คาตานะ Starling และก็ Batgirl พลังและความสามารถของ Black Canary นะครับแน่นอนอย่างแรกนะครับคือ Canary Cry เธอมีเมตาจีนนะครับที่สามารถพัฒนาทำให้เธอมีความสามารถโจมตีด้วยคลื่นเสียง Martial Art นะครับเธอมีทักษะด้านการต่อสู้ที่สูงมากๆคนหนึ่งในโลกไม่ว่าจะต่อยมวยไทยคาโปเอล่าฮับกิโดกังฟูยูโดอากิโดจูจิตสุหรือเทควันโดนะครับเธอสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วทุกอย่างเลยและในฉบับหนัง Birds of Prey นี้นะครับเธอเคยทำงานในไนท์คลับให้กับ Black Mask แต่ต่อมาเนี่ยเธอได้หักหลังเขาแล้วมาเข้าร่วมกลุ่มกับ Birds of Prey ของ Harley Quinn เนี่ยแหละ Huntress หรือ Helena Bertinelli รับบทโดย Mary Elizabeth Winstead Huntress นะครับคือสารเตี้ยที่คอยปฏิบัติการอยู่รอบๆเมืองกอตแธมเธอมีชื่อจริงว่า Helena Bertinelli เธอเป็นลูกสาวของมาเฟียตระกูลใหญ่เธอนะครับได้รับฉายาว่ามาเฟียปรินเซสหรือเจ้าหญิงมาเฟียและการที่เธอกลายมาเป็น Huntress ได้นะครับมันเกิดจากความอาฆาตพยาบาทเมื่อครั้งในอดีตได้มีคนบุกเข้ามาฆ่าทั้งครอบครัวเธอทิ้งแล้วไว้ชีวิตเธอหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับเธอก็ได้อยู่ภายใต้การดูแลของลุงเธอโทมัสโซพาเนซาและหลานของลุงเธอซาวาโตเลอาซาโลเขานะครับได้นำตัวเธอไปที่เมืองซิซิลีที่อิตาลีและนั่นนะครับทำให้เธอได้ฝึกการต่อสู้หลายๆอย่างเพื่อป้องกันตนเองไม่นานนะครับครอบครัวที่เหลืออยู่ของเธอเนี่ยก็ถูกจับจนทำให้ตัวเธอนะครับต้องเข้าไปเรียนที่โรงเรียนในยุโรปเธอจึงได้รู้อะไรหลายๆอย่างว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมาเฟียเนี่ยชั่วร้ายแม้กระทั่งครอบครัวของเธอเองก็ตามเธอจึงได้ศึกษานะครับองค์กรของมาเฟียและมีเป้าหมายจะล้างบางพวกเขาจนในที่สุดนะครับเธอได้กลายเป็น Huntress คอยเป็นสารเตี้ยปราบปรามเหล่าร้ายรอบๆกอตแธมในทีแรกนะครับเธอต่อสู้ด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมและมีเจตนาจะฆ่านะครับแต่ต่อมาเนี่ยเธอได้เรียนรู้การควบคุมอารมณ์และต่อสู้ด้วยวิธีที่ดีขึ้นจนเธอได้เข้าร่วมกับ Justice League และก็ Birds of Prey ด้วยมีครั้งหนึ่งนะครับในหัวเรื่อง No Man's Land เธอได้ออกปราบปรามเหล่าร้ายในฐานะ Batgirl ด้วยนะก่อนที่เธอจะส่งต่อชุดให้กับ Cassandra Cain ในภายหลังพลังและความสามารถของ Huntress นะครับแน่นอนว่าเธอไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลยแต่เธอมีความสามารถอันเก่งกาจแต่ความสามารถอันเก่งกาจของเธอเนี่ยมาจากความแค้นและการฝึกล้วน
ด้วยอย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะครับคือเธอมีความสามารถในการยิงธนูเธอมักใช้หน้าไม้เป็นอาวุธคู่ใจอยู่เสมอแต่ไม่ว่าธนูรูปแบบไหนก็ตามนะครับเธอก็สามารถใช้มันได้อย่างเชี่ยวชาญเธอเคยใช้ลูกธนูนะครับตัดกระสุนขาดเป็น2ท่อนด้วยต่อกันที่ martial art หรือศิลปะการป้องกันตัวนะครับเธอก็ยังมีมากไม่แพ้คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกังฟูต่อยมวยคาราเต้หรือมวยไทยก็ตามบางครั้งนะครับเธอก็ใช้ไม้ในการต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยในฉบับหนังนะครับต้นกำเนิดเธอเนี่ยก็คล้ายๆกับในคอมิกเธอเป็นเจ้าหญิงมาเฟียที่ครอบครัวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมเธอจึงกลายมาเป็นสารเตี้ยในนาม Huntress และเข้าร่วมกับกลุ่ม Birds of Prey ต่อด้วย Cassandra Cain Cassandra Cain รับบทโดยเอลล่าเจบาสโกถ้าตามในฉบับคอมิกนะครับเธอคือแบดเกิร์ลคนที่ 4เธอคือลูกของนักฆ่าเธอได้ถูกฝึกตั้งแต่เด็กเนี่ยให้กลายมาเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบและเป็นบริการดให้กับลัชอัลกูทุกคนนะครับเกิดมาอาจจะเรียนรู้ภาษาต่างๆแต่ภาษาแรกที่เธอเรียนรู้คือการเคลื่อนไหวและการต่อสู้เธอนะครับไม่สามารถพูดได้เหมือนคนปกติแต่เธอได้ฝึกทักษะการฟังพูดอ่านเขียนจากการสังเกตมีครั้งหนึ่งนะครับตอน8 ขวบเนี่ยเธอได้รับคำสั่งให้ฆ่าคนหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยเธอคิดว่ามันเป็นแค่เกมนะครับแต่พอเธอรับรู้แล้วเนี่ยเธอจึงหนีออกมาเธอไร้บ้านไร้ที่อยู่เป็นเวลาเกือบ10 ปีจนกระทั่งเธอได้เข้ามาอยู่ที่เมืองกอธแธมนะครับและกลายมาเป็นสายลับให้กับออราเคิลและต่อมานะครับเธอก็ได้ช่วยชีวิตผู้การกอร์ดอนจนได้รับการเชื่อใจจากแบทแมนและให้ทำหน้าที่ในฐานะแบทเกิร์ลพลังและความสามารถของคาซันดราเคนนะครับเธอมีทักษะในการต่อสู้แบบต่างๆนะครับและมีศิลปะการป้องกันตัวขั้นสูงมากนะครับที่ตัวเธอเนี่ยได้ฝึกมาตั้งแต่เกิดเรียกได้ว่าเธอรู้ทุกศาสตร์การต่อสู้เลยก็ว่าได้และการที่สู้กับเธอนะครับเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเพราะตัวเธอเองเนี่ยสามารถอ่านภาษากายคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าอ่านได้อย่างทะลุปลุกโปร่งเลยทีเดียวแต่จากในตัวอย่างฉบับหนังนะครับเรายังไม่ได้เห็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนในคอมิกมากน้อยแค่ไหนเราไม่เห็นแม้กระทั่งการต่อสู้ของเธอเลยด้วยซ้ำไม่แน่นะครับเธออาจจะเก็บไว้ไม่อยากให้ใครรู้ก็เป็นได้แต่ที่แน่ๆเลยครับทักษะที่เธอมีคือการขโมยของเพราะจากในตัวอย่างนะครับเราจะเห็นตัวเธอเนี่ยขโมยเพชรจากวิเตอร์ซัสทำให้เธอนะครับโดนไล่ล่าจากแบล็กแมสเรเน่ มอนโตยารับบทโดยโลซี่เปเลสเรเน่ มอนโตยานะครับคือนักสืบคนหนึ่งของ GCPD หรือกรมตำรวจกอธแธมเธอคือนักเรียนอันดับหนึ่งของชั้นนะครับและในตอนที่เธอทำงานเนี่ยเธอเคยได้ร่วมงานและเป็นคู่หูกับฮาวิบูล็อกด้วยแต่ในช่วงหนึ่งนะครับเธอได้กลายมาเป็นสารเตี้ยสืบทอดเจตนารมณ์ต่อจากวิกสเตจในนาม The Question ตัวของเรเน่ มอนโตยานะครับเคยมีความสัมพันธ์กับแคทเธอรีน เคนหรือรู้จักกันในนามแบทวูแมนพลังและความสามารถของเรเน่ มอนโตยานะครับแน่นอนครับเธอเป็นแค่ตำรวจเธอไม่มีพลังวิเศษอะไรแต่เธอเต็มไปด้วยทักษะความสามารถด้านการสอบสวนยิงปืนต่อสู้เพราะเธอนะครับฝึกมาตั้งแต่สมัยเรียนตำรวจจนเป็นอันดับหนึ่งของชั้นเลยทีเดียวแถมด้วยประสบการณ์อันโชคโชนในขณะที่ทำงานอยู่กรมตำรวจกอธแธมแถมด้วยศิลปะการป้องกันตัวนะครับเช่นไอกิโดต่อยมวยหรือกังฟูเธอก็สามารถทำได้แน่นอนครับในฉบับหนังเนี่ยเราก็เห็นเธอเป็นตำรวจที่อยู่ในกรมตำรวจกอธแธมเช่นกันและเธอนะครับได้รับคดีมาให้จัดการกับแบล็กแมสจนภายหลังเนี่ยเธอได้เข้าร่วมกับกลุ่ม Birds of Prey เพื่อจัดการกับเขามาทางด้านตัวร้ายกันบ้างนะครับเริ่มกันที่วิกเตอร์แซสตัวร้ายสายโหดที่รับบทโดยคริส เมสซินาวิกเตอร์แซสนะครับคือฆาตกรต่อเนื่องเขามักฆ่าเหยื่อของเขาด้วยมีดและมักสลักจำนวนเหยื่อที่ฆ่าเอาไว้เนี่ยบนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเองแต่เดิมแล้วนะครับแซสเนี่ยรวยมากนะครับมีบริษัทเป็นของตนเองมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองจากความมั่งคั่งของครอบครัวเขานั่นแหละแต่เมื่อตัวเขาเองครับอายุ 25นะครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางเรือนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยเข้าสู่ภาวะความเครียดเป็นอย่างมากเขาจึงหาทางออกด้วยการไปเล่นพนันครับแต่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียจนกระทั่งครั้งหนึ่งนะครับเขาได้ไปพนันกับเดอะเพนกวินและแน่นอนครับเขาเสียพนันไปทั้งหมดผลคือทำให้เขาเนี่ยไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกนี้อีกแล้วตัวเขาเองจึงคิดไปกระโดดสะพานกอธแธมฆ่าตัวตายนะครับแต่ไม่ทันจะได้โดดนะครับก็มีคนไร้บ้านมาช่วยเอาไว้จะเรียกว่าช่วยดีไหมคนไร้บ้านคนนั้นนะครับตั้งใจจะปล้นเขาด้วยมีดทำให้ตัวเขาครับหันมาฆ่าชายไร้บ้านคนนั้นและทำให้ปิ๊งขึ้นมาบางอย่างว่านี่คือความรู้สึกที่เขามองหาตั้งแต่พ่อแม่เขาเสียไปหลังจากนั้นนะครับเขาจึงเฝ้าเสาะแสวงหาความรู้สึกนี้ไปตลอดชีวิตที่เหลือและกลายเป็นฆาตกรในที่สุดพลังและความสามารถของวิกเตอร์แซสนะครับตัวของเขานะครับไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรแต่เขามีความฉลาดอยู่พอตัวนะครับและมีพละกำลังที่แข็งแกร่งใช้ได้รวมถึงความว่องไวแต่ความน่ากลัวที่สุดของเขานะครับคือความบ้าและการคาดเดาไม่ได้ไม่รู้นะครับว่าในฉบับหนังเนี่ยจะมีความโหดเท่าในคอมิกส์ไหมเราก็ต้องมารอดูกันปิดท้ายกันด้วยตัวร้ายหลักของเรื่องนะครับอย่างแบล็กแมสหรือโรมันไซโอนิสรับบทโดยยูน แมคเกรเกอร์
Black Mask นะครับมีชื่อจริงว่าโรมันไซโอนิสเขาคือนักธุรกิจรายใหญ่นะครับเป็นหัวหน้ามาเฟียที่เกลียดบรูซเวนเข้าไส้เกลียดมากกว่าแบทแมนสิอีกโดยตัวเขาเองนะครับจะสวมหน้ากากไม้สีดำและเป็นคนก่อตั้งองค์กรอาชญากรรมนามว่า False Facers ตัวเขาเองเนี่ยไต่เต้าขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นองค์กรใหญ่ควบคุมโลกใต้ดินของเมืองกอธแธมหลังจากการตายอย่างน่าสงสัยของพ่อแม่เขานะครับตัวของเขาเนี่ยก็ได้สืบทอดสมบัติต่อจากพ่อแม่แต่ไม่นานนะครับบริษัทของเขาก็ล้มละลายแต่บริษัทนั้นนะครับก็ถูกซื้อไว้โดยบรูซเวนและนั่นนะครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเกลียดบรูซเวนเข้าไส้เขาเนี่ยได้ไปหาโลงศพของพ่อแม่และนำไม้จากโรงนั้นครับมาทำเป็นหน้ากากตัวเองแล้วหวังจะแก้แค้นบรูซเวนโรมันไซโอนิสหรือแบล็กแมสเนี่ยเป็นที่ยำเกรงของแก๊งต่างๆมากแถมยังเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในกอธแธมพลังและความสามารถของแบล็กแมสนะครับแน่นอนว่าตัวของแบล็กแมสนะครับไม่ได้มีพลังใดๆแต่เขามีความเป็นผู้นำสูงฉลาดเป็นนักธุรกิจและเจรจาเก่งมากๆอาวุธที่เขาใช้ส่วนมากนะครับก็มักจะเป็นปืนและก็มีดในการต่อสู้โดยในหนังนะครับเขาจะมีลูกน้องเป็นวิกเตอร์แซสตัวเขาเองเนี่ยคือคนที่ต้องควบคุมทุกอย่างได้และเขาเกลียดอะไรที่มันควบคุมไม่ได้นะครับซึ่งการที่ฮาร์เลย์ควินและเหล่าเบิร์ดออฟเพรย์เนี่ยเข้ามาในโลกของเขามันทำให้ทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้มันอยู่เหนือการควบคุมตัวเขาเองนะครับจึงต้องลงมือไล่ล่าพวกนั้นพอถ้าไม่ไล่ล่าแล้วปล่อยไว้อย่างนี้นะครับมันจะทำให้ตัวเขาเป็นบ้าBirds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn เป็นหนังเรท R ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเป็นเฟมินิสต์การรวมทีมพลังหญิงที่เล่าเรื่องราวผ่านความรุนแรงการกดขี่การทำร้ายและสิ่งที่ตัวละครผู้หญิงอย่าง Harley Quinn และผองเพื่อนต้องเจอเรื่องราวความบ้าคลั่งที่เต็มไปด้วยจินตนาการฉากแอคชั่นความรุนแรงและความตลกขบขันถึงเวลาที่กอธแธมจะได้รู้จักทีมนกผู้ล่าที่จะมาปลดแอกอิสรภาพของพวกเธอพบกับพวกเธอได้ในBirds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn ทีมนกผู้ล่ากับ Harley Quinn ผู้เลิศเฉิด I'm the one they should be scared of. Not you. Not Mr. J. Because I'm Harley freaking Quinn. ท่านผู้ดูคลิป Water Film อยู่โปรดทราบกรุณาขอความร่วมมือในการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยความระมัดระวังกดทีเดียวไม่ต้องกดซ้ำและที่สำคัญกรุณากดกระดิ่งกริ๊งๆที่อยู่ด้านล่างคลิปของท่านและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ดูคลิปทุกท่านที่ร่วมดูคลิปของเราจนจบขอบคุณครับ